เพราะวันนี้ในส่วนของเอกสารของศาลที่เผยแพร่ออกมานะครับมันมีข้อที่3นะฮะที่พิจารณาเกี่ยวกับเรื่องของคำร้องที่กกต.นะครับได้ส่งคำร้องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญขอให้วินิจฉัยยุบพรรคก้าวไกลนะครับซึ่งนายทะเบียนของพรรคการเมืองก็คือกกต.ได้ยื่นคำร้องมีหลักฐานอันควรเชื่อว่าพรรคก้าวไกลมีพฤติกรรมการกระทำการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและเข้าลักษณะการกระทำอันอาจเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามพรบพรรคการเมืองนะครับพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าในพรรคการเมือง 2561 ในมาตรา 92 วรรควงเล็บ 1 และก็วงเล็บ 2 วงเล็บเลยนะฮะปกติโดนวงเล็บเดียวก็เหนื่อยแล้วนะอันนี้โดน2 วงเล็บนะครับซึ่งวันนี้ปรากฏว่าศาลท่านมีประชุมคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะครับก็มีคำวินิจฉัยออกมานะครับว่ามีมติรับนะครับมีมติในการรับคำร้องเรื่องนี้นะฮะท่านผู้ชมครับโดยศาลรัฐธรรมนูญนะฮะได้มีการอภิปรายแล้วเห็นว่าเป็นกรณีที่ผู้ร้องมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าพรรคของผู้ถูกร้องกระทำการตามรัฐธรรมนูญตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าในพรรคการเมืองนะครับ 2560 ในมาตรา 92 วรรค 1 วรรค 2 ของศาลรัฐธรรมนูญจึงมีคำสั่งรับคำร้องไว้เพื่อพิจารณาวินิจฉัยตามพระราชบัญญัตินะครับประกอบรัฐธรรมนูญนะครับในของปี 2561 ตามมาตรา 7 วงเล็บ 13 โดยสรุปศาลท่านรับคำร้องนี้ไว้พิจารณาและได้ส่งสำเนาคำร้องนะครับให้ผู้ถูกร้องก็คือพรรคก้าวไกลได้ยื่นชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาต่อศาลรัฐธรรมนูญภายใน 15 วันนับตั้งแต่วันนี้บวกไปอีก 15 วันนะฮะบวกไปอีก 15 วันนะครับก็ให้ได้ชี้แจงซึ่งทางด้านคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคนะครับวันนี้คุณชัยธวัฒน์ได้มีการกล่าวถึงเรื่องนี้บอกว่าเราเตรียมที่จะชี้แจงแก้ข้อกล่าวหามาพอสมควรแล้วและเมื่อได้รับเรื่องอย่างเป็นทางการจากฝ่ายกฎหมายแกนนำพรรคจะทำเอกสารชี้แจงให้ดีที่สุดหากดูระยะเวลาน่าจะส่งเอกสารชี้แจงต่อศาลช่วงหลังสงกรานต์นะครับไม่นานและจะถือโอกาสแถลงต่อสู้คดีต่อสาธารณะด้วยเอาอีกแล้วนะฮะแบบเดิมเป๊ะนะฮะแบบเดิมเป๊ะคุณชัยธวัฒน์แถลงเป็นภาษาไทยแล้วก็ทางด้านของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์แปลเป็นภาษาอังกฤษนะฮะเพื่อให้ต่างชาติได้รับรู้ที่สุดไม่ได้ส่งผลอะไรแรงกดดันขนาดนั้นนะหรือจะในเรื่องของการไม่ยอมรับกระบวนการต่อศาลก็ไม่มีผลอะไรนะฮะศาลท่านยุติธรรมอยู่แล้วท่านก็ว่าไปตามพยานหลักฐานตามหลักฐานถูกก็ว่าถูกผิดก็ว่าผิดคดีคุณพิธาถือหุ้นสื่อท่านก็ยังมองว่าITV เขายุติการดำเนินการไปแล้วเขาเลิกกิจการแล้วก็ถูกคุณพิธาก็ไม่ถูกตัดสิทธิ์นะก็เหมือนกันนะฮะนี่คือสิ่งที่เราต้องติดตามประเด็นเรื่องนี้ก็สำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะฮะอีกเรื่องหนึ่งวันนี้ศาลท่านตีตกคำร้องของคุณไผ่ลิกนะครับซึ่งไปยื่นขอให้ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยนะครับตามรัฐธรรมนูญมาตรา 213 ที่บอกว่าสำนักงานเลขาธิการรัฐมนตรีนะครับสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาคณะกรรมการการเลือกตั้งและผู้ตรวจการแผ่นดินนะฮะให้ความเห็นทางกฎหมายเกี่ยวกับคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา 160 วงเล็บ 7ทำให้ไม่ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยหลักนิติธรรมจำกัดสิทธิเสรีภาพหรือขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 3 วรรค 2 และมาตรา 25 หรือไม่อันนี้คือสิ่งที่เขาไปยื่นร้องศาลบอกว่านะฮะตามข้อเท็จจริงแล้วตามคำร้องเอกสารประกอบคำร้องไม่ปรากฏว่าผู้ร้องเป็นบุคคลที่ถูกละเมิดสิทธิ์หรือเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญโดยตรงจากการกระทำของผู้ถูกร้องทั้ง 4เนื่องจากการกระทำของผู้ถูกร้องทั้ง 4เป็นเพียงการให้คำปรึกษาและความเห็นทางกฎหมายโดยปฏิบัติตามหน้าที่และอำนาจตามที่รัฐธรรมนูญและกฎหมายบัญญัติไว้เท่านั้นและการทูลเกล้านะเสนอรายชื่อบุคคลที่มีพระบรมราชโองการแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีเพื่อบริหารราชการแผ่นดินเป็นหน้าที่เป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรี
กรณีไม่เป็นไปตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญนะครับในมาตรา 46 คือแบบเนี้ยไม่เป็นไปตามกฎหมายที่ศาลรัฐธรรมนูญจะรับวินิจฉัยได้ก็เลยตีตกคำร้องนี้ไปสรุปศาลไม่รับพอศาลไม่รับมันส่งนัยยะอะไรทีมงานขึ้นมาที่แบ็กกราวด์ข้างหลังพอศาลท่านไม่รับนะเพราะคนที่ไปร้องบอกว่าเนี่ยทางด้าน4หน่วยงานเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นกกต.ไม่ว่าจะเป็นสำนักเลขาไม่ว่าจะเป็นกฤษฎีกาไม่ว่าจะเป็นผู้ตรวจการแผ่นดินนะว่าคุณไผ่ลิกเนี่ยนะขาดคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญมาตรา 160 วงเล็บ 7ทำให้การถูกเลือกให้เป็นรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์นี่เป็นไม่ได้ท่านนายกก็ไม่รับเลือกไปเพราะเขาท้วงติงผมเสียสิทธิ์ผมเสียสิทธิ์ศาลท่านไม่รับพิจารณาก็แสดงว่ากระบวนการท้วงติงทั้ง4องค์กรนั้นชอบแล้วเขาว่าไปตามกระบวนการแล้วศาลรัฐธรรมนูญไม่ต้องรับเรื่องนี้มาวินิจฉัยแบบนี้แสดงว่าอะไรแสดงว่าถ้า4หน่วยงาน4องค์กรยังท้วงติงว่าขัดแบบนี้ก็จบนะฮะท่านรัฐมนตรีช่วยไผ่ลิกไม่สามารถจะดำรงตำแหน่งนี้ได้แค่ฝันนะได้แค่เกือบนะได้แค่เกือบจริงๆแต่ยังไม่ได้ก้าวเข้าไปในกระทรวงพาณิชย์ทีมงานเดี๋ยวลองไปดูหน่อยรัฐธรรมนูญนะครับในมาตรา 160 วงเล็บ 7 ที่ว่านี่คืออะไรท่านผู้ชมดูวงเล็บ 7 ข้างล่างนะฮะรัฐธรรมนูญมาตรา 160 รัฐมนตรีนะฮะคนที่จะเป็นรัฐมนตรีเนี่ยต้องเนี่ย1 2 3 4 5 6 7เนี่ยก็ต้องอะไรก็ว่ากันไปตามนั้นต้องเป็นคนไทยต้องอายุไม่ต่ำกว่า35 ปีก็ว่ากันไปแต่7นี่คือต้องไม่เป็นผู้ต้องคำพิพากษาให้จำคุกแม้นคดีนั้นจะยังไม่ถึงที่สุดหรือมีการรอการลงโทษเว้นแต่ในความผิดอันได้กระทำการโดยประมาทและหูโทษหรือความผิดฐานหมิ่นประมาทแปลว่าอะไรฮะอาญาทุจริตเรื่องของช่อโกงเรื่องของโกงเรื่องอื่นๆต่างๆนั้นที่ศาลตัดสินแล้วให้จำคุกแล้วนะครับแม้นจะอยู่ระหว่างอุทธรณ์ฎีกาก็สุดแท้ถ้าชั้นต้นจำคุกแล้วเข้าองค์ประกอบนี้เลยนะฮะท่านผู้ชมเข้าองค์ประกอบนี้เลยแสดงว่าคุณไผ่ลิกจะต้องมีคดีอะไรที่วงเล็บ 7เนี่ยขัดอยู่แต่ผมเรียนด้วยความเคารพนะฮะวันนี้ทั้งวันผมนั่งหาว่าคุณไผ่ลิกเนี่ยมีคดีค้างเก่าอะไรหรือไม่อย่างไรนะครับก็พยายามไปค้นนะฮะปรากฏว่ายังไม่เจออะไรที่โดนเป็นคำพิพากษามีแต่เรื่องที่ยังเป็นคดีอย่างเช่นกรณีที่คุณไผ่ลิกนะครับน่าจะสักประมาณปี 60นะฮะตอนนั้นเนี่ยมันมีการขยายผลกรณีของไซสนะและก็เบนเลสซิ่งเรื่องของรถหรูนะฮะรถ Lamborghini ที่รับฝากจากไซสนะไว้นะครับเจ้าพ่อค้ายาเสพติดปรากฏว่ามันมีการเชื่อมโยงเพราะคนที่เป็นในหน้านะครับในการขายรถติดต่อรถขายรถ Lamborghini ให้กับเบนเลสซิ่งเนี่ยปรากฏว่าเป็นคุณไผ่ลิกหรือว่าคุณไผ่วันพ้อยนะฮะทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดก็เลยต้องเชิญคุณไผ่ลิกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมแต่ต้องเรียนท่านผู้ชมนะฮะข้อมูลที่ปรากฏไปในฐานะของพยานเท่านั้นเรายังไม่ได้ปรากฏว่าคุณไผ่ลิกถูกเปลี่ยนสถานะจากพยานเป็นผู้ต้องหาหรือเป็นผู้ถูกดำเนินคดีแต่อย่างใดยังไม่มีเรื่องนี้ก็เลยคิดว่าไม่น่าจะใช่เพราะยังไม่เข้าสู่กระบวนการของการเป็นคดีหรือของศาลเลยนะฮะคดีดังกล่าวไม่ใช่แต่เราก็พยายามจะไปสืบค้นนอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของทะเลาะวิวาทกันนิดๆหน่อยๆนะฮะแต่เรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกับการทะเลาะวิวาทในอดีตเนี่ยในโลกออนไลน์โดนลบหมดเลยโดนหายไปจากสารระบบนะครับก็เลยไม่แน่ใจว่าอะไรเหตุการณ์ไหนหรือคดีอะไรที่ทำให้คุณไผ่ลิกนะครับต้องขัดต่อคุณสมบัติของการเป็นรัฐมนตรีตามมาตรา 160 วงเล็บ 7นะฮะท่านผู้ชมครับวงเล็บ 7นะฮะตอนนี้อย่างที่เราบอกว่ากระแสในเรื่องของการปรับครม.นอกจากจะปรับกันภายในพรรคเองโยกสลับนะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาต้องอย่าลืมว่าคณะรัฐมนตรีตอนนี้ยังมีตำแหน่งรัฐมนตรีว่างอยู่2เก้าอี้นะฮะว่างอยู่2เก้าอี้ยังไม่ครบ36เก้าอี้แรกก็คือเป็นโควต้าของพรรคเพื่อไทย1เก้าอี้เดิมทีมีรายงานว่าคุณพิชิตชื่นบานนะครับคุณพิชิตชื่นบานจะเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกนะฮะแต่ที่สุดแล้วคุณสมบัติในการถูกตรวจสอบแม้ว่าคุณสมบัติจะผ่านนะฮะไม่มีคดีความอะไรอยู่แล้วแต่
ทางด้านของท่านนายกก็ไม่ได้หยิบเรื่องนี้ไปแล้วคุณพิชิตก็ถอนตัวเองไม่ได้ถูกเป็นผู้เสนอชื่อแต่อย่างใดนะฮะก็คือว่าไม่รับการพิจารณานะครับ2โควต้าของพรรคพลังประชารัฐ1เก้าอี้เดิมทีวางคุณไผ่ลิกไว้นะฮะเป็นรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์แต่ที่สุดแล้ววันนี้ก็น่าจะดับฝันนะพอดับฝันเสร็จไปดูกันหน่อยว่าพรรคพลังประชารัฐตอนนี้มีรัฐมนตรีทั้งหมดนะ3 ท่านแล้วก็ตำแหน่งที่ว่างอีก1ตำแหน่งนะครับพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณนะฮะบิ๊กป๊อตนะครับอันนี้เป็นรองนายกแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย์นะครับท่านที่2ร้อยเอกธรรมนัฐพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านที่3คุณสันติพร้อมพัฒน์นะครับรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์และอีกตำแหน่งหนึ่งก็นี่แหละเตรียมไว้ให้สำหรับคุณไผ่ลิกแต่ที่สุดเมื่อขาดคุณสมบัติแบบนี้แล้วก็ต้องจับตามองว่าพรรคพลังประชารัฐจะจัดการเรื่องนี้อย่างไรมีรายงานข่าวของผมมานะครับบอกว่าวันนี้ประเด็นของการที่ต้องคุยกันในพรรคพลังประชารัฐคือเก้าอี้เนี้ยเมื่อคุณธรรมนัฐพรหมเผ่านะฮะใช้โควต้าสสของตัวเองที่ได้โควต้าเยอะก็เลยเอาน้องรักก็คือไผ่ลิกมาแต่อย่าลืมว่าโควต้านี้ทางพรรคก็หมายมั่นให้กลุ่มของคุณวราเทพรัตนากรนะที่อยู่ที่กำแพงเพชรนะซึ่งเขาก็มีสสถึง3 คนนะครับก็มีใครมีคุณอนันต์ผลอำนวยนะครับมีใครต่อใครซึ่งคาดว่าเก้าอี้นี้ถ้ากลับมาเป็นกองกลางเนี่ยจะกลับไปเป็นของคุณวราเทพรัตนากรนะเป็นโควต้าของกลุ่มนี้ส่วนเจ้าใครมาลงนั้นก็ต้องลุ้นกันแต่มีบางกระแสข่าวที่บอกว่าร้อยเอกธรรมนัฐพรหมเผ่าบอกไม่ได้ถ้าโควต้านี้เป็นโควต้าที่ผมดูอยู่เอาละไผ่ลิกไม่ได้อาจจะมีคุณบุญสิงห์วลินลักษณ์อาจจะรออยู่นะฮะก็ต้องรอดูว่าจะกลับมาเป็นโควต้าของร้อยเอกธรรมนัฐเพื่อจะเอาคนของตัวเองขุนพลลูกน้องคู่ใจนะเพื่อมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงที่ยังว่างอยู่หรือไม่นี่คือเรื่องร้อนๆที่เกิดขึ้นในพรรคพลังประชารัฐที่เราจะต้องจับตามองกันต่อไปนะครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ